เป็นผักกะเพราเปล่าเอาอะไรเอาก๋วยเตี๋ยวดีฟันนะแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้นะโอเคเปล่าฮะหนูแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้นะเส้นใหญ่นิ่มๆนะเอาเปล่าไม่ได้ไปซื้อแมงวีเอาไปลูกก๋วยเตี๋ยวน่ะนะร้อนๆนะข้านี่มันฟืดคอแล้วดูก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเราค่อยไปนะครับรู้ป่ะฮะแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้โอเคป่ะนะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่หนามนะเข้าใจปะเนี่ยเส้นใหญ่หนามเอาไงอะกินข้าวไปหลงท้องไปเดี๋ยวเจ็บท้องไปเดี๋ยวข้าววันนี้มีแรงคุณเราถ้ากินข้าวมันจะมีแรงไม่อยากมันไม่อยากอ่ะเดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลยผักกะเพรากินข้าวแม่ป้อนไปละโอ้เล็บยาวแม่จ่ายให้ตายก็ไม่จ่ายไงกินได้ปะล่ะเอาไข่ดาวมาไว้ตรงนี้ไข่ดาวมาไว้ตรงนี้จะกินไข่ดาวปะล่ะมันแข็งแล้วใช้มือจับกัดกินไข่ดาวกินลูกอร่อยปะ3-4 คำด้วยเนี่ยใช่น้ำเนี่ยน้ำผักกะเพราก็อร่อยดีลูกต้องกินให้หนูกินไงจะเอาอะไรอีกปะล่ะขนมก็มีนะลูกเอาปะอมขนมกินข้าวก่อนเถอะกินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่ไปซื้อขนมเอาขนมอะไรอ่ะลองกินนมกินก่อนกินอ่อนเลยจะได้มีพลังนะลูกพอกินข้าวแล้วเราก็ไม่เป็นลมก็เดี๋ยวนะเขาไปเริ่มซื้อรถไฟกันหนูไม่เคยนั่งรถเป็นปี2 ปีแล้วไม่เคยไปไหนแต่ตอนที่ไปช็อปเป้าหมายก็ไม่เป็นอะไรนะแล้วส่วนพึ่งอ่ะไปดูน้ำตกกันเลยนะลูกก็ไม่เป็นลมนี่เนี่ยรู้อ่ะนี่รถมันติดด้วยเปล่ากี้เนี่ยรถมันติดอ่ะกูเองจะเป็นลมเลยเมื่อกี้นั่งหลังขี้เคอะแตกเมื่อกี้นี่มันตาไม่ร้อนตอนนั้นอ่ะฮะก็ตอนนั้นตอนที่เราไปส่วนพึ่งอาการมันไม่ร้อนตอนนี้อาการมันร้อนไปกินข้าวลูกไปกินข้าวอาการมันก็ไม่ร้อนนะมันก็กินข้าวบ้านหรือจะกินก๋วยเตี๋ยวแวะซื้อที่ก๋วยเตี๋ยวให้ไงเดี๋ยวข้างในมีข้าวซุปซัดเนี่ย3-25 บาทน้องนั่งกินกระติมยูกินข้าวไปกินข้าวแล้วก็มีแรงกินข้าวแล้วก็มีแรงพอตื่นมาก็ยังไม่มีแรงตื่นมาหนูเขาได้กินอะไรหรือเปล่าลูกกินนมต้องหยุดให้ซื้อนมให้นะกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้ซื้อนมให้ไม่เห็นแม่ก็ปวดหัวหลังงั้นกินนี่ไปก่อนกินแม่ก็ปวดหัวนั้นแม่ใครเขาปวดนะนี่เป็นเป็นไงลูกกินรสชาติน้ำแห้งน้ำอยู่ฝั่งนู้นเอามาให้ลูกดิน้ำฝั่งนู้นกินเป๊ปซี่ไหมแม่ซื้อให้ป่ะทำให้ใจเย็นชื่นใจเป๊ปซี่ไม่ชอบเต็มไม่ยิ่งไม่วิตามินซีกินไปแล้วนมข้าวน้ำเปล่าเอาไปเอาพอมาน้ำเปล่ามาน้ำเปล่าเย็นๆหรือว่าไงทำไมอ่ะไม่กินอ่ะ